วัสดีครับ สวัสดีครัขอต้อนรับบทุกท่านเข้าสู่ไปที่ชาแนลแนวจ้ากับ EP นี้นะครับจะเป็นการรีแคปนะครับ Ticket to Heaven นะครับเด็กชายไม่ไปสวรรค์ EP 3จ้า 3จ้ะ ฉันจะดูอีพีหน้าแล้ว แรงมากสติไม่มีก็อย่างนี้แหละครับทุกคนดูนะ อันเนี้ยไม่ได้ไปสวรรค์แน่นอนเพราะว่าคำนวณอะไรบันไดไม่ถูก ตกบันไดจ้ะ ตกบันไดนะจ๊ะทุกคนต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่เข้ามาพูดมาคุยมาฟังพวกเรานะครับกับรีแคปนะครับคลิปนี้เนาะเป็นคลิปรีแคปนะครับแล้วก็ขอบคุณมากไปกว่านั้นคือการสนับสนุนด้วยพวกเราด้วยการสแกนมาเลยนะจ๊ะ 5 บาท 10 บาทได้หมดจ้า อันนี้เขาเรียกว่าเสบียงบุญปะ ทำบุญกับคน 5 เฒ่า บาท คนแก่ไงล่ะ แรงมาก ใช่5 บาท 10 บาทกองทุนนูน่า เออ ไม่ใช่ ซื้ออันก่อน แรงต้องแชร์อ่านแล้วล่ะรีแอคทีไร อืม ต้องแวะพักตลอดเงี้ย ทุกคนอันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกการสนับสนุนนะครับ อย่างการสแกนหรือไม่ก็การคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ หรือว่าการกด subscribe ก็เช่นเดียวกันก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนพวกเราเหมือนกันนะครับ อย่าลืมนะจ๊ะการไปพูดชื่อเราในทุกช่องทางก็อย่าลืมฝากแฮชแท็กปักที่ชาแนลไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราได้ติดตามกันไปพูดไปคุยกันนะครับเอาละแล้วบอกเขาวดีก่อน เราใช้คลิปนี้เป็นเทียบเชิญอีกรอบ สำหรับคุณนพนรนะครับ แต่ว่าไม่รู้จริงๆว่าคิวเราจะตรงกันไหมนะทุกคนแต่ว่าพยายามจะขอคิวนะครับร่วมกับ Golden Globe Award ของเรานะครับ มาพูดมาคุยกันน คง ค จะ รับ มาแล้วล่ะ เพราะว่าคุณออฟเขามาคอมเมนต์เองเลยใน10 EP ที่แล้ว นี่ขิงแล้วเห็นไหมขิงแล้วดรขิงแล้วว่าว่าแบบเราคุณอ๊อ อา ฟ ศัยพูดชื่อเขาบ่อย บ่อยๆให้เขาสะดุ้งบ่อยๆใช่ไหมโอเค ให้เขาสะดุ้งบ่อยๆ ลองไปอ่านดูนะว่าใครคอมเมนต์เรื่องสะดุ้งอันนั้นแหละ โอเค อืม เอาละครับมาถึง EP 3แล้ว ใครจะเป็นคนเปิดดี ใครจะเปิดบันไดสู่สวรรค์ก่อน ๆ EP 3นี่ ใครจะเปิด ใช่ไหม สเตจ อ่ะ ครึ่งทาง ค แล้ว รึ่ง จ้ะ ทางนะ ครึ่งทาง ดูชื่อฉันด้วย ครึ่งทางซะงั้น วันนี้ว่าจะเป็น ครึ่งทางไว โร เนอะ ตีไปต่อไม่ได้ละโรตีไม่ได้แล้วมันเกินโรตีไปแล้ววันเนี้ย อืมมันเป็นจอนของนี่ไงบาปต้น7 ประการใช่ไหมที่เขาแล้วท้ายเขาก็เลือกเป็นคำ ท้าย ว่า คืออะไรคะ ราคะ ค่ะ ซึ่งปกติสำหรับเรานะ เราไม่ได้คิดว่าเป็นบาปเลย ต้อง I know your last is love มันคืออะไรเหรอ Repeat ค่ะ I บุญ know บุญ your คือ last อะไรเหรอ is love อืม บุญคืออะไรเหรออย่างงี้ ไม่มันคือ last or life อืม ว่า EP เนี้ยมัน เออ มันเอาเรื่องของเด็กมัธยมธรรมดาแต่วิธีการถ่ายทำการใช้แสงการใช้โลเคชั่นการ acting ที่มันทิ้งดิ่งอารมณ์อ่ะ อืม ถ้าเกิดแอคอีกฟิลหนึ่งแสงอีกโทนหนึ่งนี่มันคือเรื่องของเด็กมัธยมธรรมดาที่ ใช่ แบบ เด็กผู้ชาย อืม คนหนึ่ง ชอบเพื่อนคนหนึ่ง แล้วก็บังเอิญเอาน้ำไปหกใส่เพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งถึงทำให้ได้รู้ใจกัน คือเรื่องมันแบบ มันไม่ได้เรื่องแบบ ไม่ได้ซับซ้อนนะเอาจริงแล้ว มันไม่ได้ซับซ้อนแล้วมันก็เป็นเรื่องปกติที่มันเกิดขึ้นได้ของเด็กมัธยม มีการแซวกันแบบเฮ้ยพี่จ้าบว่า อะไรอย่างนี้ อืม 90ต้องมาใช้เพจลิงก์แบบ ได้เบอร์เขาแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องราวธรรมดาของวัยรุ่น แต่ทำไมเรื่องนี้มันถึงได้ ไม่ธรรมดาขนาดนี้ เออต้องยอมอ่ะมันละเอียดทุกอนูแบบ ไม่มีตรงไหนที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่มันไม่ได้เลยอ่ะ อืม ตั้งแต่เปิ ดี ดมาง ามทุก คือ อ แบ ง บ ค์ประกอบ คือในทุกๆ EP อ่ะเขามีความชัดเจนอยู่นะ ว่าเขาต้องการจะพูดเรื่องอะไร เนอะอย่างคราวที่แล้วพูดถึงเรื่องความต้องห้ามอะไรสักอย่าง อืม เรื่องนี้เจ็ดอะไรนะ บาปต้น7 ประการ ตัว7 ประการแล้วก็มาตัวสุดท้ายคือตัวอื่นนี่เรียงกันมาหมดเลยนะ แล้วก็มา อ่า เรื่องราคาตัวสุดท้ายซึ่งมันก็ว่ากันด้วยเรื่องราคา แต่มันก็เป็นเรื่องราคาที่มัน
จะบอกว่ามันเป็นความผิดก็ไม่ใช่ จะบอกว่ามันถูกโอ้โหเล่นถ่ายมาซะกดดันขนาดนี้ก็นะเออมันอยู่ระหว่างเส้นตรงกลางของความผิดความถูกและความจะฟังคุณพ่อที่บอกว่าพระเจ้าเข้าใจเสมอบอกพระเจ้าเถอะอย่าตีตัวออกห่างจากพระเจ้าแต่ตอนจบอะฉันไม่ใช่ลูกรักพระเจ้าอะมันเป็นเส้นแบ่งแบบชัดมากอะแต่มันพูดเรื่องเดียวกันอะแล้วเราจะยืนบนเส้นเนี้ยยังไง ความธรรมชาติของหรือแม้แต่ IEP ที่แล้วเราว่ากันเรื่องโรตีกับเรื่องของแอปเปิลใช่ไหมจะกัดไม่อ่ากัดแต่ถามว่าถ้าอดัมไม่กัดแอปเปิลถ้าเกิดในตามที่เรารู้ก็คือมันคือเป็นต้นกำเนิดของการมีมนุษย์ถูกไหมใช่อ้าวแล้วมันผิดตรงไหนอะแล้วมันก็จะนั่งกันอยู่ตรงนี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเช่นเดียวกันกับกับเส้นแบ่งตรงเนี้ยหรือการคำว่าราคะว่ากันตรงๆมันเป็นสิ่งไม่ดีใช่หรือไม่ พูดยากนะ มันอยู่ที่ว่าบริบทนั้นมันเกิดขึ้นยังไง เกิดขึ้นเมื่อไหร่ เกิดขึ้นกับใครใช่อืใช่มโอ้โหแล้วเปิดมาแบบเห็นความชัดเจนว่าต้องการที่จะปิดประตู ไม่ใช่ต้องการที่จะปิดประตูคือปิดประตูมองเขาผ่านซี่กรงนั้นอะในห้องน้ำอะตั้งแต่ต้นอีพีคือเป็นการมองผ่านกำแพงของตัวเองอะสายตาไปหมดแล้ว ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือฉันพร้อมระเบิดประตูเธอเต็มที่อืมเออการใช้การใช้ภาพแบบอย่างเงี้ยติดแล้วเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องแล้วแบบแสงสีส้มมาตัดกับแสงสีเขียวอมฟ้าอย่างเงี้ยแล้วสะท้อนริ้วน้ำอย่างเงี้ยมันแบบมันโคตรสะท้อนความเบื้องลึกของจิตใจที่แบบไม่รู้มันจะสาดมาจากมุมไหนไม่รู้มันจะสะท้อนออกไปยังไงอย่างเงี้ยแล้วตอนช่วงแรกๆคืออย่างเรื่องเนี้ยเราจะเห็นอยู่แล้วว่าการจัดแสงเนอะมันจะฟุ้งๆแล้วจะแบบแฮร์ไลท์ชัดๆ หรือการที่แบบก้มลงแล้วมองพระเจ้าหลังจากที่แบบแตะน้ำล้างบาปอย่างเงี้ยซึ่งมองขึ้นไปแล้วแบบทำไมฉันเห็นแต่นกวะแล้วสองคนไม่เห็นเลยอย่างเงี้ยแล้วชอบตรงที่แบบเริ่มจากมุมท็อปอะแต่ท็อปไม่ได้สูงอะยัง45 องศาอยู่อะจนสูงขึ้นไปเรื่อยๆจนมันแบบมันรู้สึกว่ามันเกินเอื้อมอะ มันสะท้อนภาวะจิตใจของเขาที่แบบเขาห้ามไม่ได้แล้วเขาหยุดไม่ได้แล้วอะคือสวรรค์มันเกินเอื้อมไปแล้วสำหรับตัวแทนหลักตอนเนี้ยอืมภาพซิมโบลิกทุกอย่างหรือแบบการเมื่อกี้เจมส์ใช้คำว่าอวัจนภาษามันคือภาษาทางกายอะเนอะสายตาสองคนการหยอกเอิญกันแบบด้วยความที่ฉันน่ะอยากจะสัมผัสกันนั่นแหละแต่ฉันก็ต้องทำเป็นเล่นอย่างเงี้ยแบบมัน ทุกอย่างมันอื้อหือเฮ้ยเกลียด ไม่รู้จะอธิบายยังไงคือมันได้หมดทุกมุมอะเอาขอแปะแค่นี้ก่อนเดี๋ยวขอขยี้ตามคนอื่นบ้างแรงมาก เออมันอื้อหือมากเป็นซีรีส์ที่ดีจริงๆนะแบบผ่านมา3 EPแบบว่าไม่เพียงพร้ำจริงๆเรื่องการเก็บรายละเอียดต้องชมคุณนพนัสชัยยุมลรงค์จริงในการแปะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบทเรื่องของฉากเรื่อง EP นี้แบบว่าโอ้โหโลเคชั่นพลอสมากเลยนะอืเอมอความ out of the closet หรือว่าปล่อยให้อีกคนหนึ่งเข้าไปกันแน่ตรงนั้นน่ะใครกันแน่ที่อยู่ใน closet ใครที่ออกใครที่เข้าอืหรือเข้ามมาเพื่ออยู่ในโลกเดียวกันใช่ไหมที่มันมีเนี้ยเพราะจริงๆแล้วเออ การที่ยอมรับว่าตัวเองเป็นอะไรอ่ะปกติน่าจะสัญลักษณ์คือมันต้องเดินออกใช่ไหมแต่นี่มันคือปล่อยเข้ามาในโลกของฉันเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะฉันก็เป็นคนที่ไม่ให้รู้รักพระเจ้าเหมือนกันเออดึงเข้ามาในโลกของตัวเองไงจริงๆแล้วน่าจะเปิดแล้วออกไปนะจริงๆแล้วเป็นเนี่ยการที่จะบอกให้ตัวละครของบาสเดินเข้ามาสวยกว่าเยอะสวยกว่าการเดินออกไปเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในโลกที่แตกต่างจากอีกคนหนึ่งเลยเขาอยู่ในโลกเดียวกัน เพียงแต่ว่าติดตัวเองปฏิเสธตัวเองอยู่อีกโลกหนึ่งดีจริงๆแบบเป็นสิ่งสัญลักษณ์ต่างๆนานาที่เขาใส่มาชอบนะตอนที่เดินมาที่ฝ่าฝนนะมันจะมีถ้าเกิดไม่ผิดอะมันจะเป็นแสงอะมันจะเป็นเหมือนกับเด็กคนนี้ดวงตาแล้วก็มันมีเหมือนกับอยู่บนไม้กางเขนนะใช่อ่ะอืม
ใช่ใช่แสงมันออกมาเป็นเส้นตรงออกเป็นไม้กางเขนตัวของตอนที่แทนรักเดินมานะหรือถ่ายขึ้นไปอยากเป็นลูกรักพระเจ้าใช่ไหมที่พระแม่มารีกับกับเอ่อโจเซฟจูงพระเยซูแต่ถ่ายออกไปให้เราเห็นเป็นนกมันคือสัญลักษณ์ของการปลดแอกตัวเอง ปล่อยใช่ ปลดแอกตัวเองคือหลุดออกไปคือสิ่งที่ต้องการคืออะไรกันแน่ต้องการเป็นรูปลักษณ์ของพระเจ้า หรือต้องการที่จะเป็นอิสระ มันก็เป็นการตั้งคำถามจากต้นนะแล้วจริงๆมันเป็นการเวทอะคำพูดของบาทหลวงอะคุณพ่อที่เทศนะว่าความรักเนี่ยพระเจ้ารักทุกคนต่างๆนานาเนี่ยนะเพียงแต่ว่ามันไม่ได้มีแค่ความรัก แต่ก็ไม่ได้บอกนะว่า แม้ว่าจะใช้คำว่าผิด แต่ว่าความรักบางประเภททำให้ห่างไกลจากพระเจ้าออกไป เออ แล้วก็จะมีคำที่บอกว่าผิดห่างไกลจากพระเจ้า แล้วก็อย่างที่บอลบอกตั้งแต่ EP แรกแหละว่าเขาสะสมแต้มบุญนะเขาต้องการสะสมสกอร์มันเหมือนกับว่าถ้ายิ่งทำสกอร์ทำดีเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็ยิ่งเข้าไปใกล้พระเจ้ามากขึ้น และความรักบางประเภทน่ะทำให้เขาต้องถอยห่างออกมา มันเป็นการเวทนะจริงๆแล้วตัวละครที่เล่นในตัวน้องโฟร์ธเนี่ยโหเล่นแบบ คือจริงๆทั้งสองคนแบบเล่นแบบล้ำลึกมากแต่โฟร์ธอะเนื่องจากว่าเป็นภาวะที่มันกระอักกระอ่วนนะมันแบบถ้ามันฉันตัวยึดขนาดฉันป้าผู้ชายแต่ว่า ไม่แล้วกล้องมันก็ช่วยไงแบบอัดอย่างเงี้ยตลอดอ่ะ มันเป็นซียูใช่มันอึ ที่ ด ซียูแบบบิดเบี้ยวด้วยนะ เออ เพราะว่าแบบ เล่นแบบใช่แล้วแบบเนี่ยคือมันอัดอั้นจริงนะมันอึดอัดนะมันอึดอัด ถ้าเป็ นะ น แล้ว ส ก็ รยุทธ์ ต้อง จะบอกพี่เจมส์ว่ากรี๊ดมันออกมาสิกรี๊ดมันออกมา รีบออกมาใช่แต่ว่าก็ต้องบอกความจริงว่ายิ่งเราพูดถึงบริบทในยุค 90 ยุคพวกเราอะเรื่องตรงนี้ที่มันยังไม่เปิดนะมันยิ่งกว่าพวกในปัจจุบันนะในปัจจุบันเราเข้าใจได้ว่าแต่ว่านั่นแหละถ้าเป็นบริบทปัจจุบันเนี่ยแล้วยังเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ยก็ตัวละครถูกกดทับขนาดไหนแต่ยุคนั้นเราเข้าใจได้ว่ามันมีความกดทับทางด้านสังคมการไม่ยอมรับต่างๆนานาแล้วก็ความรักประเภทนี้ก็เป็นสิ่งที่คาทอลิกไม่ได้ยอมรับอยู่แล้วพูดง่ายๆว่าศาสนาและทุกศาสนาไม่ได้ยอมรับตรงนี้ไอ้เรื่องนี้ก็เคยพูดเลยตั้งแต่ตอนที่ React Taylor แล้วว่าทำไมความรักของ LGBT เขาถึงไม่ยอมรับเพราะว่าทางศาสนาหรือการเมืองแล้วเนี่ยมันไม่ productive มันไม่ทำให้เกิดสาวกมันไม่ทำให้เกิดพลเมืองเพราะฉะนั้นน่ะไม่ก่อให้เกิดความคุ้มค่ามันไม่เกิดเพราะมันไม่เกิดปุ๊บมันถึงเป็นสิ่งที่ไม่ศาสนาไหนก็ไม่อยากได้คนที่แบบว่าไม่ขอให้เกิดสาวกในอนาคตขึ้นมาตรงเนี้ยแล้วก็ที่ชอบ2 EP มี transition เรื่องอันนั้นโรตีกับโดนัททุกครั้งที่ทำผิดสิ่งที่ท่านตอบรับออกมานะมันหอมหวานต่อสิ่งที่ผิดแต่สังเกตการทำผิดได้มันมีเขาเรียกว่าอะไรมันมีสิ่งตอบแทนนะความผิดบาปก็จริงนะแต่มันช่างหอมหวานและสิ่งที่ตอบแทนออกมาน่ะมันก็เรียกว่า satisfy อะทำให้เราฟูลฟิลเติมเต็มอะในสิ่งที่เราขาดหายไปในสิ่งที่ถูกกดมาตลอดหรือตัวเองกดตัวเองโดยตลอดนะแล้วมันผิดสิ่งที่ได้รับมานะมันเป็นการเสพติดนะอารมณ์ตรงนี้เสพติดนะทำไมถึงแบบว่ากระอักกระอ่วนยิ่งขึ้นเพราะว่ามันยิ่งได้รับขึ้นมามากขึ้นเนี่ยยิ่งได้รับมันก็ยิ่งเสพติดแล้วก็ยิ่งกระอักกระอ่วนคือความละอายต่อบาปเนาะพูดก็ได้ทีเดียวโอตปะเนี่ยมันนะเขาบอกว่าต้องละอายต่อบาปสิตรงเนี้ย แรงมาก ไม่ละอายแก่ปากเลยฉันจะดึงเชือกเธอขึ้นมาจ้ะเธออยู่ผิดฝั่งแล้วค่ะตอนนี้เธอพูดฮิริโอตปะได้ค่ะ แรงมาก ไม่แต่ว่านั่นแหละ ด็อกเตอร์เป็นพี่ไม่ยอมใช่ไหมคือถ้าเป็นของเราก็คือเอาตปะฉันมีความเกรงกลัวกันอายต่อบาปอะไรอย่างเงี้ยแต่คริสเนี่ยเขาจะมีมันมีคำหนึ่งที่นึกขึ้นมาตอนนั้นแต่นึกภาษาไทยไม่ออกนะมันมีคำหนึ่งคอนเซ็ปต์มันใช้ว่าคือปองตีคือมันเป็นความรู้สึกที่ผิดรู้สึกก่อนว่าสิ่งที่ทำอยู่มันผิดจนเกิดความละอายแล้วก็ถอนตัวออกมาเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่นี่ไม่แน่ใจว่าคำนี้อาจจะเป็นคำที่ใช้ในอนาคตใน EP ต่อไปหรือเปล่า
ของความรักของคนพูดนี้ได้ขอกระโดดข้ามช็อตไปที่ช็อตหนึ่งก่อนนะตรง ห เนี้ มาย ย ถึง ว่า ว่าเส้น เนี่ย เรื่องที่เขาเล่าใช่ไหม อืม เขาจะเล่าจากหนึ่ง ใช่ สอง ใช่ สามอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นจากวันนี้ ถูก รา ต้อง คา ถูกต้อง ครั้งหน้าจะเป็นเคอร์ปองตีหรือเปล่าใช่ไหม อืม หรืออาจจะเป็น ใช่ ลุ่มหลงไหมเพราะว่ามันราคา ใช่ แล้วเสร็จปุ๊บลุ่มหลงแล้วค่อยละออกอย่างนี้หรือเปล่าราคา อืม ลุ่มหลงละเลยโอ้ my god คิด ไม่ ไปเยอะ ไม่ โต รักเลย เอ้ย ใช่ รักเล รัก ย ใช่ เลย ใช่ แต่ นั่นแหละตัว EP นี้มันคือ มันเอ่ยมาแล้วแหละค่อยๆเพื่อแบบยับอะไรหนึ่งละค่อยๆออกมาทีนิดๆเอาว่าสิ่งที่มันทำเนี่ยมันผิด เพราะว่าย้ำมาหลายทีมากใน EP เนี้ยตอนต้นอ่ะผิดราวกับว่าโลกเนี้ยมันมีแค่ผิดกับถูก มันไม่ใช่อย่างนั้นไงมันไม่ได้มีอย่างนั้นอีกแล้ว เอาคนอื่นบ้างเริ่มว่าจะวกวนละ อันนี้มาดู EP นี้ถึง EP นี้ EP 3เนาะคุณอ๊อฟต้องใช้คำว่าเป็นผู้กำกับการแสดงและเป็นผู้กำกับซีรีส์ในเวลาเดียวกันไปเลยอาจจะต้องขึ้นอย่างนี้นะในความรู้สึกผม เพราะว่าการแสดงที่เขากำกับก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าจะมีนายโฟร์เป็นเพื่อนกันน่ะ ตั้งแต่สมัยที่ประกวดตั้งแต่แรกตั้งแต่สมัยแบบมัธยมปลายตัวจริงนะในชีวิตจริง เวทีเดียวกันมาก่อน เล่นซีรีส์ด้วยกันมาหลายเรื่อง แต่เรื่องเนี้ยคุณอ๊อฟกำกับการแสดงทั้งสองคนให้เป็นเพื่อนที่แบบ เป็นเพื่อนอีกแบบหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นสองคนนี้เป็นน่ะ ซึ่งแล้วเขาทำให้เราเข้าไปในโลกของบาสและแทนรักโดยที่ เราไม่ตะกิดตะขวงใจว่าเราเข้าไปยุ่งกับชีวิตของเจมินายหรือโฟร์ธเลย ซึ่งถือว่ามันมหัศจรรย์มากนะกับการกำกับการแสดงแบบนี้โดยการใช้เทคนิคของเขาเนาะทั้งการปล่อยอารมณ์ปล่อยภาพปล่อยซีนคัตติ้งยาวๆโดยไม่มีบทพูดโดยใช้แสงเสียงเอฟเฟกต์ซาวด์เอฟเฟกต์ต่างๆแล้วก็มาช่วยคุมทุกอย่าง อันนี้คือการกำกับซีรีส์ไปในเวลาเดียวกันกับการกำกับการแสดงของทางเจมินายและโฟร์ผมก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างเข้ากันได้ดี แล้วก็ทำให้เราเห็นมิติใหม่ของการแสดงของทั้งเด็กทั้งสองคน แล้วก็เป็นมิติใหม่ที่คุณออฟสร้างบรรยากาศแบบเนี้ยให้เรารู้สึกกระอักกระอ่วน ซึ่งแต่ก่อนอาจจะเป็นแบบเลิฟลิฟอะไรนะป๊อปปี้เลิฟเป็นนู่นเป็นนี่ซึ่งเรารู้สึกแบบฟินเนาะแต่นี่มันแบบกว่าจะฟินน่ะจะอ้วกก่อน ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันกลายว่า อย่าเรียกว่าเราอ้วกไปแล้ว เลย เราอึดอัด เอา มา ถั ก ง ไป ออก แล้ว ซิเจนไว้ด้วยติดตัวนิดนึง ใช่มันเลยก็รู้สึกว่ามันเป็นแบบเป็นการเสพซีรีส์ที่เรารู้สึกว่าใหม่สำหรับผมนะในซีรีส์แบบเวอร์ชั่นที่เป็นวายขนบแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ได้เห็นเทคนิคต่างๆ ซึ่งผมว่าคุณอ๊อฟเตรียมการมาอย่างดีแบบสตอรี่บอร์ดต้องมีอย่างเงี้ย มันต้องมีแน่ๆเพราะว่ามันต้องเป็นคัทต่อคัทและคัทต่อคัทมันต้องแบบ ฉันต้องการตรงเนี้ย เส้นเนี้ยฟ้าต้องรับตรงนี้ จังหวะนี้ close up see you ต้องแบบ แบ มุ บ ม นี้ นี้ แล้วพอ ใช่ พูดคำนี้เสร็จปุ๊บต้องไหลอ ไป อก อย่าง จัง นี้ หวะ อะไร นี้ เงี้ย อ่ะ ทุกอย่างมันคือการเซตแต่เป็นเซตซึ่งทำสร้างบรรยากาศและมวลให้ซีรีส์มันยิ่งมีความน่าสนใจ แล้วก็เป็นไปตามในเรื่องที่เขากำกับ และเขากำกับและสุดท้ายเนี่ยนอกจากกำกับการแสดงกำกับซีรีส์แล้วยังกำกับเราอีก เข้ามาสิ ตามฉันเข้ามา แล้วเธอจะออกไปไม่ได้เลย ถ้าฉันไม่เปิดประตูให้เธอออกมา อะไรอย่างเงี้ยมันแบบ ห้องน้ำอีกทีอาทิตย์หน้าค่ะ อันนี้ตัวเปื่อยแล้ว ยัง นะ ออกไปได้เลย สบู่นกแก้วฉันอยู่ไหน เราอย่าพูดว่าเราอาบ ลูก เราอย่าพูดว่าเราอาบเพราะเราปฏิเสธน้ำและสบู่อย่าพูดว่าเราอาบ ลูกเขาขังเรา2 EP เพราะว่าเราสกปรกมากเราอยู่ตัว EP แล้ว และต้อง นี่ ย ข อม นาด รับอย่างหนึ่งว่าการเล่นของเขาทั้งสองคนเนาะมันโอ้โหมันเหนือความคาดหมาย คือไม่ใช่ว่า ไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะเล่นดีขนาดนี้นะแต่เรารู้สึกว่าเราคาดหวังว่าเขาเล่นดีอยู่แล้วแต่มันเหนือความคาดหมายที่หวังไว้อีกอะไรอย่างเงี้ยอีก จริงๆ อีกหลายๆสเต็ปเลยอ่ะพี่ ละเอียดการเล่นละเอียดมาก โอ้ยไม่รู้จะชมอะไรละเบื่อจังเลย โกลเด้นโกลฟต้องเป็นของนางอะไรโกลเด้นโกลฟนะยอมจริง แล้วแบบ อืม พี่ปอนเดี๋ยว เดี๋ยว ป๊อปมีเรื่องจะ เอาล่ะ เมาต่ออ่ะพี่ปอน เดี๋ยว ก่อน เดี๋ยวมีเมาส์แปะๆไป ได้ เดี๋ยว ขอ พี่ปอน เริ่ม ว่าเดี๋ยวเราค่อยแตะ โอเค ขอเริ่มด้วยภาพรวมของ EP นี้ทั้งหมดเป็นภาพรวมจริงจัง ก็เลย2 เต็ม 10 เกลียด เดี๋ยวอันนี้เจนซีนะ
เดี๋ยวก่อนเลยเลจะต้องย เข้าใจว่า2 เต็ม 10นี้ไม่ใช่บริบทของ Gen X นะคะ ไม่ ต้อใช่จางบอกว่ามนะคะ เลยล่ะ2 เต็ม 10เกลียดเอาให้ครบเอาให้ครบคือแบบโอ้โหอะไรมาขนาดนี้วะอยากเก็บไว้คนเดียวพูดเลยฉันอยากเก็บไว้คนเดียวจริงแต่เก็บไว้ดูคนเดียวเนาะๆคือใช่คือภาพรวมของอีพีเนี้ยคือด้วยความที่มันคำขึ้นต้นมาเนอะว่าเป็น7 บาทใช่ไหมมันทำให้พี่รู้สึกได้ว่าแบบว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยโซ่ตรวนของศีลธรรมของตัวละครน่ะมันขาดลง เพราะเขารู้ว่าความปรารถนาภายในหัวใจของเขาอะคืออะไร แล้วเขาก้าวและทำตามความปรารถนาของหัวใจนั้น แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย โซ่ตัวมันขาดลงปุ๊บเนี่ย มันก็เผยให้เห็นถึงเนื้อแท้ของความเป็นมนุษย์ ที่จริงๆแล้วว่าเบื้องลึกจริงๆแล้วอ่ะมนุษย์มีความต้องการพื้นฐาน อยากถูกรัก อยากมีความอยากมีความรักอ่ะอยากสัมผัสความรัก และหรืออยากสัมผัสรสรัก มันมันมันบางมาก มันบางมาก มันเปราะบางมากสำหรับความเป็นมนุษย์ที่ถูกความปรารถนาภายในหัวใจทำลายโซ่ตรวนของศีลธรรมลง พี่รู้สึกว่าอีพีนี้มันมันตอบโจทย์กับคำนิยามและชื่ออีพีเขาอะ อืมมันตอบไปหมด แล้วแล้วมันสั่นสะท้านไปหมด มันทำลายทุกจะบอกว่าไงดี มันทำลายทุกเงื่อนไข คือตัวละครเนี่ยดำดิ่งมากเนอะไม่พูด ประหยัดคำพูดมาก อันนี้ถ้าเป็นละครไทยเราก็จะเป็นแม่ดอกพิกุลพิกุลทองกว่าจะพูดออกมาได้แต่ละประโยคแต่ละคำอะไรอย่างเงี้ย แต่จะซึ่งง้างปากเหลือเกินถูกไหมวิธีการเล่นของโฟร์ธพี่ว่ามันไปไกลกว่าไมโครแอคติ้งอ่ะ อืม มัน อืม ถ้าจะให้ละเอียดมากไปกว่านั้นเราก็ต้องเรียกว่านาโนหรืออิเล็กโทรนูนาอะไรนูใด นา ๆนั่น acting ไปเลย เพราะว่ามันคือพี่รู้สึกว่า2 คนเนี้ยเขามาในจังหวะที่เท่ากัน แต่ว่าความละเอียดอะโค้ชจะต้องเล่นให้ละเอียด แต่ว่าความใหญ่อะเจมินายต้องเล่นให้ใหญ่ ต้องเล่นใหญ่ เขาทำหน้าที่ที่ ใช่ ต่าง ค่ะ กัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในภาชนะที่บรรจุความทรงจำของเราในEPนี้เนี่ย มันไม่ใช่มีก้อนใหญ่ๆอย่างเดียวนะ มันจะมีเม็ดที่มันควบแน่นมากถ้าจะเป็นของเหลวเลยด้วยซ้ำแต่จริงๆแล้วมันเป็นของแข็งทั้งหมดนะนึกออกปะมันแต่ว่ามันเล็กจนรู้สึกว่าอนูนั้นน่ะมันสามารถแทรกเข้าไปได้ในทุกอนูที่อยู่ในโถนั้นน่ะ มันมี2 สิ่งอยู่ในนี้ แต่ว่ามันเป็นของแข็งเหมือนกันนะนึกออกว่าเขาอัดมาให้ของเราเต็มที่มากๆ การแสดงของเจมินายเป็นเส้นหลักเส้นใหญ่ของคำว่าปรารถนา อ่า ทุบแทงยื้อรั้งดึงถึงทุกอย่างที่เขากระทำเป็นไปเพื่อสร้างความปรารถนาในใจของตัวละครตัวหนึ่งให้เขาสามารถแบบเข้าถึงให้ได้ และทำลายกรอบและกรงขังตัวเองให้ได้ แล้วในที่สุดตัวละครก็ถูกโซ่ตรวนถูกฆ่าถูกฟาดถูกไหมถูกตัดทิ้งแล้วนะกับการปลดล็อก แล้วหันมาเปิดให้ความปรารถนานะมันเข้ามาในใจ มันแบบโอ้โหมันตอบโจทย์ทุกครั้ง มันตอบโจทย์ทุกเรื่ององค์ประกอบศิลป์การตะล่อมของซาวด์ของแสงของไฟ คือพี่รู้สึกว่า EP เนี้ย มันเหมือนกับเราแฟลชแบ็กไปตอน EP แรกที่จำได้ไหมที่อุยตายหาแบบ บาสเข้ามาในโบสถ์ปะ ที่บายเข้ามาในบทแล้วกำลังจะเปิดตัวคนสำคัญของผมจำได้ไหมวันนี้เป็นคนสำคัญของผมได้ปะปึ้งแล้วก็เป็นแฟลชแบ็กกลับมาตอนอดีต ฟ้าผ่า มันเอาเอลเมนต์ทุกอย่างอ่ะนึกออกไหมการมีตัวตนของคนคนหนึ่งฝนพายุนะ แล้วก็ตามมาด้วยฟ้าผ่า แล้วก็ตามมาด้วย ที่สำคัญที่สุดคือ พี่ว่าน่าจะเป็นไฟดับปะ อ่า คือไฟดับเนี่ยคือของแท้ เพราะมันคือจุดที่มืดที่สุดของหัวใจ อืม เขาหลงเข้าไปในนั้นแล้ว เขาหลงเข้าไปแล้ว
แล้วเขาตัวละครก็ถูกผลักออกก็ไปขังตัวเองอยู่ในเห็นไหมจำได้ไหมประตูกับกรงนั้นโอ้ my god มากอะ my god ที่สุดจะบอกว่าไงดีอะคือมันครบรสหมดเลยเนาะสำหรับจะบอกว่าไม่ใช่ EP นี้อย่างเดียวนะครับมันเป็นวิธีการนำเสนอทั้งหมดเนาะของมันไล่มาหมดเลย 1 2 แล้ว 3 การแสดงของสองคน ขอยังไม่พูดถึงใน EP นี้ขอขอเก็บไว้ก่อนเพราะว่าโหไม่ไหวจริงๆคือเหนื่อยมากกับการดูแล้วรู้สึกว่าเล่นอะไรกันขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยคือพี่มีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าแบบจริงๆแล้วประสบการณ์ชีวิตอ่ะมันจะสอนเทคนิคการแสดง แต่ แต่การแสดงที่นักแสดงที่มีอายุขนาดนี้แล้วทำการแสดงได้ขนาด ใน เนี้ ข ย นาด มัน นี้อ่ะ มันเกินไป มัน มัน เกิ เกิ น น จะ ไป เกิน มัน ไป เกินไปจริงๆ ฉันเกลียด ฉันพูดเลย ฉันเกลียดการแสดงของเธอทั้งสองคนมาก เพราะมันเขย่าความรู้สึกและเขย่าหัวใจทุกครั้ง การการแค่เยื้อย่างเงื้อง่า หรือแค่เลื่อนกราม หรือ หลบ แบบ ตาลงข้างล่า หล ง บ อย่าง ตา เงี้ย หลุบตาหรือการ เออ แบบว่า งัดคางแบบกลืนน้ำลายแล้วเบ้ปากเล็กน้อยอ่ะมันสั่นสะท้านแบบเหมือนจะเป็นมีดที่มาตัดขั้วหัวใจฉันอะฉันพูดตามตรงมันเล่นเกินมาก คือเอาเข้าจริงแล้วนะ ถ้ามีการประกาศรางวัลนะ อันเนี้ยเลือกยากแล้วนะ ว่าจะเป็นซีรีส์ใน Netflix หรือจะเป็นซีรีส์จาก GMM ที่จะได้ นึกออกมา ไม่หรือประเด็นนะถ้าเกิดเข้าชิงนำชายทั้งคู่ฉันให้ไทป์นะ เออมัน ให้ มัน คู่ไป ไม่ เลย มันไม่ได้อ่ะ มันก็ต้องเป็นคู่เพราะมันเป็นพาร์ทเนอร์มันเล่นดี ก็ ทั้งคู่ เฟ มั ส น ติ คื วั อ ล กิฟต์ เฟ แอน ส ด์ ติ เท วัล คมัน คา โอเค ล่า อะ สุดนำชายก็ได้2 คนนะจ๊ะ อืม ไม่แล้วนี่ที่สำคัญนะ อันนี้พี่ว่ามันสำคัญมากๆนะ คือคนคนหนึ่งจะโดดเด่นขึ้นมาจากคนอีกคนหนึ่งลำบาก บัวมันต้องอาศัยตมในการหยั่งราก และอาศัยน้ำในการพยุงก้านถูกปะพี่ว่ามันต้องเป็นขนาดนี้อ่ะยังไงก็แล้วแต่มันโดดเด่นมาก แล้วทั้งสองคนมันต่างคนต่างเป็นบัวต่างเป็นก้านให้กันและกันนะมันเล่นแทบจะเป็นตัวละครตัวนั้น แล้วส่งเสริมกันมาเป็นเรื่องเดียวนึกออกไหม ใช่ มันเกินไปมาก เกินไปมาก จังหวะทุกครั้งคือเราจะพูดเป็นวินาทีไม่ได้อีกต่อไปแล้วว่ากับการทำงานของคุณออฟอะคือมันเป็นเขาทำเหมือนเขาแบบเขามีเวลาในการนำเสนอภาพออกไปแค่5 นาทีอะเพราะฉะนั้นความละเอียดมันต้องละเอียดอย่างนั้นน่ะ แต่เธอนึกถึงสภาพซีรีส์1 เอพิโซดไหมแล้วละเอียดขนาดนับเป็นเสี้ยววินาทีขนาดเนี้ย ฉันควรใช้คำอะไรว่าอย่างไรกับเธอดี คุณออฟควร กั จะ บกับพรีแสงอย่างนี้เลยไง โอ้คือแบบนึกออกไหมคือมันเอาเข้าจริงนะ ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องแบบองศาของเราเนอะถ้าแนวนี้มันก็จะมี360 องศาใช่ไหมแล้วมันก็จะมีในแนวนี้อีก360 องศาใน720 องศาคุณออฟไม่เพียงพล้ำแล้วนะนอกเหนือจากในหลักองศาที่ไม่เพียงพล้ำแล้วอะในลิปดาและฟิลิปดาก็ไม่หลุด พี่ปานใช้ศัพท์ยากนะดึกเราต้องมานั่งแปล เพราะ นะไม่ เรา ใช่ กำลังพูดถึงรายละเอียดที่เขาพร้อมจะใส่เข้ามา คือที่เราพูดเนาะว่าแบบว่า ฟ้าต้องแลบตอนนี้ เสียงต้องดังตอนนี้ แล้วซาวด์ต้องหายไปตอน ต นี้ อนนี้ อืม มันเป็นการกำกับทุกห่วงอารมณ์ เพราะในอารมณ์ของเรามันละเอียดอ่อนมากกว่าความรู้สึกเนาะ นึกออกไหมพอเรากำกับในห่วงอารมณ์ปุ๊บเนี่ย โอ้โห คุณจะกำกับยังไง คุณจะรู้ได้ยังไงว่าตัวละครตัวเนี้ยมันดิ่งไปแค่ไหน เพราะหนึ่งนะ นี่คือการบันทึกมาก่อนถูกไหมเขาเก็บเรคคอร์ดเขาถ่ายทำไว้ก่อนว่านักแสดงแบบนี้ แล้วเขาก็เอามาหยอดในพาร์ทการตัดต่อถูกปะ ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เป็นนักแสดงหลักสำคัญที่สุดเนี่ย คนที่ต้องเป็นนักแสดงหลัก คุณออฟนพนัทนะ คนอีดิทนี่แหละ เพราะเขาต้องเล่นเนาะเขาต้องเล่นเนาะเพราะคนอีดิทก็คือตัดตัวแต่นางกำกับคนอีดิทอะ อีกที นึกออกไหม หนึ่ง เพราะฉะนั้นมันจำเป็นต้องแสงที่เลือกสีที่ใช้เพลงที่มาจังหวะ โอ้โหมันแบบ ครบองค์ไปหมด พี่รู้สึกได้เลยว่า คุยกับนางยาก อืม คือฉันไม่รู้ว่าฉันจะใช้คำว่าแม่ละเมียดหรือว่าอะไรดี เนี่ยดูโบราณมากครับสับ ตลอดแต่ข้างๆผมเป็นแม่สมอยนะ ว้ายแรงถือกระเป๋าแช่เหรอ คืออันนี้ต้องขอบคุณ ขอรวย มาก ดั ๆ บ จ นะ ริง นะ
ต้องขอบคุณมากๆจริงๆเพราะพี่รู้สึกว่าเราต่อให้เหนื่อยในการทำซีรีส์การรีแอคแบบดึกแค่ไหนอะไรแค่ไหนอะไรเงี้ยแต่พอมันเจอแต่เราเรื่องราวแบบนี้มันดูแล้วรู้สึกแบบโอ้โหมันใจฟูนะแต่บางทีมันดูตอนดึกๆอ่ะพลังมันหมดจริงนะเพราะเลยว่าเราต่อสู้กับการแสดงน้องไม่ไหวนะเหนื่อยไม่ไหวจริงเหนื่อยๆคือโอ้โหมากลากตัวละครขนาดนี้เราไม่คิดถึงใจคนดูบ้างเลยเฮ้ยนึกออกปะเธน้องอ บอกว่าอย่ามาโทษน้องๆโทษความแก่พวกเธอก่อนเถอะแล้วนึกถึอืมงภาพนะถ้าสมมติว่าเอาตรงๆนะพี่รู้สึกว่าพี่ได้ดูหนังทุกอีพีที่คุณออฟกำกับอ่าซีนิมาติกมันคุณมาภาพหนังใช่ความเป็นซีนิมาติกคืออืมคือวิธีการถ่ายทำมันไม่ใช่ซีรีส์อะวิธีการถ่ายทำมันคือแบบซีเนมาติกจริงเข้าใจว่าทำไมถึงมีแค่6 EP ๆแค่หอืมกอีพีก็คุ้มงานแล้วอะละเอียดอย่างเงี้ยมันใช้อืมเวลาถ่ายทำทั้งโพที่สุดสทั้งโพลกับมันใช้เวลามากแค่อาจจะเซตไม่ได้ใช้ซีนนั้นอะซีนในห้องน้ำอะโอ้โหไปดูถูกขอบนอกดีถูกไฟเท่าไหร่อ่ะถูกอืมห้องน้ำที่มันแสงที่แบบว่าโอ้โหเป็นหนึ่งเป็นอีกเฮเว่นหนึ่งอะนะนึกออกมาอืมเออโอ้แต่เป็ยนเชียร์แต่เป็นเชียร์อินเฮเวนอืมเคแรสงเฮเว่มากนนะจ๊ะ อืมทุกคนงานทุกคน ก็ดีงานก็ดีจริงมาอุ้ยอีกหลายแปะหน่อยสิใครสิ่อยากพูดงที่เรื่องอะไรอยากจะแตะกันเมื่อกี้อ่ะอ่ะก็แบบในก็พูดถึงฉากห้องน้ำนะให้มันจบอ่าแล้วกันเนาะ อ่าไอ้ตรงที่เมื่อกี้เจมส์บอกว่ามันเปิดประตูออกไปเขาควรจะก้าวออกไปหรือคนหนึ่งก้าวเข้ามาแบบคิดว่ามันถูกต้องทุกประการแล้วก็การก้าวออกไปเพราะว่าตั้งแต่ในห้องน้ำแล้วอะไฟมันดับคือ2 คนเนี้ยเขาอยู่ในมุมมืดเพราะว่ามันคือการต้องห้ามที่เราอืมรู้สึกมันกดดันปวดหัวใจเพราะมันกำลังทำสิ่งต้องห้ามสำหรับคนหมู่มากที่เขามองว่าสิ่งพวกเนี้ยมันไม่ได้ถูกยอมรับในด้วยสังคการ มและบริบทตอนนั้น หนังสมรสบริบทตอนนั้นอืมแต่ใดๆเลยคือตัวชื่อตัวละครชื่ออะไรนะ บา เจมส์สไม่ได้บาสตัวบาสอะบาสตัวบากับสอะไม่ได้แคกันรักร์สังคมนะ บาชัดเจนกับความไม่เป็นลูกรักพระเจ้าแล้วคาแรคเตอร์ถูกปูมันไม่ใช่แค่เฉพาะตอนอยู่กับแทนรักนะอย่างยกตัวอย่างเช่นการทำน้ำหกใส่เสื้อผู้หญิงคนหนึ่งแล้วเดินตามไปที่ห้องน้ำแล้วใส่เสื้อผู้หญิงออกมาผู้ชายไม่ใช่ทุกคนที่จะเอาเสื้อผู้หญิงมาใส่แล้วมันโอเคนะไม่กล้าพอที่จะใส่เสื้อผู้หญิงด้วยใช่ใช่อ่ามันจะต้องมีความรู้สึกว่า เสื้อผ้าผู้หญิงอะแล้วอืมเออมันจะมีมุมมันจะมีบางไม่บางหรอกจะต้องมีคนรับไม่ได้กับการที่เฮ้ยเอาเสื้อผ้าผู้หญิงมาใส่ได้ไงยิ่งในแล้วในยุคยุคนั้นนะในยุคเออนั้นด้วยใช่แต่เดินในยุคออกมาแบนั้นนะคนละยุคกับชิลนด้วยมากแล้วเป็นซูเปอร์แมนไปเลยแล้วนี่แหละเนี่ยมันคือนี่แหละถูกปูเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยอืมันทำให้มเห็นว่าเขาเป็นคนนอกกรอบถูกคิดนอกอืมนอกอืมกรอบนะแต่สร้างพื้นที่ในหัวใจของคนรอบข้างได้อย่างมหาใช่ศาลอันนี้น่าการกลัวไปกินโดนัทอย่างเงี้ยแล้วแบบ นี่คือกายของข้า มันมีอะไรซ้อนอยู่ในนั้นกับคำว่ากายของข้าในนั้นน่ะมันบอกรักอืไปเลยมนะเออนี่คือการแบ่งปันเลือดเนื้อไงขนอืมปังแล้ววายมถูกปะล่ะใช่และที่สำคัญที่สุดคืออะไรนางเป็นกิอีกนพาร์ทหนึ่งของพระเจ้านางต้องหันหลังค่ะเห็นไหม คือเดี๋ยวถ้าอยู่บนแบบไม้กางเขนน่ะคือด้านหน้าแต่ลิ้นนางต้องหันหลังค่ะอืมแล้วกินแล้วในขณะที่แทนรักกินไงแบบปากบอกไปว่าหูแล้วอะไรนะลบหลู่ด้วยเราอะไรสักอย่างหรืออะไรประมาณเนี้ยแต่เนี่ยก็คือตัดกลับมาถึงตรงเนี้ยเขาถึงเป็นคนที่อยู่ฝั่งกว้างไง บาร์ดอะคือฝั่อืงที่มันมเคยสว่างถึงแม้ตอนนั้นมันยังมืดอยู่แต่มันเรียกว่าถูกฝั่งสว่างไอ้ฝั่งแค่ฝั่งเนี้ยมันคือฝั่งความลับฝั่งต้องห้ามฝั่งที่มันต้องถูกทะลวงเปิดออกอะแล้วมองผ่านอีซิแบบนักซี่เก็ตกรุงดีอืมมากหันหลังให้ประตูคือมันไม่ใช่แค่ประตูปิดอย่างเดียวตัวเองหันหลังให้ด้วยคือมันดับเบิลเลเยอร์ของอืมมีนิ่งเลยของการที่แบบไม่ออกอ่ะไม่ออกจากประตูเนี้ยแต่ทนไหวไหม ตะแกรงแบบนั้นสีส้มสาดมาแบบนั้นแล้วดูเฟรมที่มันแบบถ่ายแบบตีบอย่างเงี้ยแล้วคน2 คนยืนอ่ะคนหนึ่งหันหลังอีกคนหนึ่งหันหน้าโอ้โหแล้วพอเปิดประตูมาแบบพระเจ้าก้าวเข้าฝั่งมาปุ๊บปิดประตูคือแบบฉันเข้าสู่ดินแดนของ
ความต้องห้ามอะแต่มันเป็นดินแดนของความต้องห้ามที่ฉันไม่ใช่ลูกกูรักพระเจ้าทั้งสองคนน่ะ แล้วการทิ้งเฟรมการใช้สายตาแล้วแบบการจูบที่มันเป็นการจูบต้องห้ามนี่แหละที่มันทำให้เรารู้สึกแบบโหราคาคำแรกอ่ะมาจบที่ตรงนี้เลยโคตรอึดอัดเลยเนาะแต่แบบการทิ้งอารมณ์การใช้ทิ้งเฟรมด้วยมันไม่ได้ทิ้งแค่อารมณ์อย่างเดียวคือน้องก็เล่นทิ้งอารมณ์แบบมากกว่าปกตินิดนึงการคัตติ้งก็มากกว่าปกตินิดนึงขยายเยอะอะ เออมันขยายแบบแต่มันพอดีอ่ะมันมากแต่มันพอดีอ่ะเออ มันต้องทดแทนแหละ มันต้องทดแทนบทอะเพราะว่ามันไม่มีบทพูดอะอืมการทอดอารมณ์ตอนนี้มันจะต้องแบบขยายชัดและต้องชัดเจนที่สุดอืมแล้วผมชอบในแต่สิ่งที่พี่ป๊อปบอกใช่พี่ตอนพี่เจมส์ก่อนก็ได้แต่นิดนึงก็จะเอาของที่นูน่าชอบพูดเนาะแล้วก็ซีรีส์หรืออะไรเงี้ยสร้างภาพจำเรื่องต่างๆนานาให้ใช้3 ทีแต่นี้3 ทีคือสาม EP นะ EP แรกใช่ไหม นะหยิบยื่นโรตีนะมันเหมือนกับเป็นมารนะที่หยิบยื่นน่ะงูอะตัวมารน่ะหยิบยื่นให้แล้วตัวเองก็เอามากินใช่ไหมรับรู้ความหอมหวานของความผิดบาปอันที่สองเป็นโดนัทครั้งที่สามเปิดให้เขาเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจบตรงที่ให้แทนรักเป็นคนที่ไปจูบอืมเพื่อบอกยอมรับว่าตัวเองอ่ะคือไม่ใช่อีกฝ่ายหนึ่งเข้ามาตรงเนี้ยนึกออกใช่ปะภาพอ่ะให้แทนรักไปให้เพนรักอะเป็นคนที่ไป จูบเองอ่ะจูบคืนอ่ะมันเป็นจังหวะที่จบครบทั้ง3แล้วไม่ซ้ำด้วยเนี่ยเป็นภาพที่จะจำได้ว่าเนี่ยเปิดเข้าไปปุ๊บอีกคนนึงก็ไปบทจูบอะไรอย่างเงี้ยทีนี้คือความในใจทั้งหมดนะที่มันเก็บไว้ที่มันอึดอัดมาเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็ความอยากได้ด้วยอ่ะเออก่อนที่จะเข้าไปในห้องนั้นน่ะสิ่งที่เขาก้มมองกันทั้ง2 คนน่ะเด็กผู้ชายก็น่าจะรู้กันเนาะว่าอืมสัมผัสได้ว่าอะไรที่ทำให้เขาต้องแบบว่า ต้องหนีแล้วล่ะวินาทีนี้อืในฉากมนั้นน่ะอืมพูดง่ายๆว่าตอนนั้นพร้อมยิงแล้วจ้ะทั้งคู่แหละเออฉากนั้นน่ะพร้อมยิงกันแล้วจ้ะตรงนั้นน่ะเพราะต้องหลบไปนะการก้มไปมองตรงนั้นภาพที่แค่ก็สัญคือการใช้สัญอันเนี้ยอวัจนภาษานะภาษาท่าทางทุกอย่างแทนบทเล่าหมดไม่ต้องบอกดีไซน์มันต้องการแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยและข้อดีคือการไม่ใช่คำพูดแต่ใช้การกระทำหรือการใช้ภาษาท่าทางแววตาหรืออะไรอย่างเงี้ยแทนเนี่ยมันมีความหมายมากกว่ามันแสดงภาพที่มันกดทับที่รุนแรงมากกว่าการพูดออกที่มาสำคัญเพราะมันพูดคือไม่ได้แอคมันได้ไง อืมอืม body language มันใช่ไงมันถึงได้ส่งทะลุปุ้ง ถูกจริงจริงดีงามจริงดีงามในทุกมิติจริงที่ๆชอบออฟจะมากจะว่านะไงเมื่อกี้ยังไม่เอาให้พูดบ้างไงออฟ ถ้าต่อจากฉากเลิฟซีนอ่ะผมรู้สึกว่าด้วยความที่พลังปรารถนาของทางบาสอ่ะด้วยสีส้มนะมันแบบได้ดีพลังมันพร้อมจะปรารถนาถ้าเป็นปกติอ่ะประตูเปิดปุ๊บมันจะพุ่งเลยไงอืมแต่ผมชอบตรงอืมที่จังหวะที่คุณออฟอ่ะเขาใช้คือมันจริงๆมันสามารถทำให้แบบกระโจนเข้าไปแล้วก็ฟัดได้เลยนะจริงๆแล้วอืมแต่อืมเขาเลือกที่จะใช้วิธีการนี้ ก็คือเหมือนแบบความปรารถนาของบาสผมว่ามันพุ่งมากๆแล้วแต่ว่าบาสก็จะมีความรู้สึกว่าคนที่จะไปกับเขาอะพร้อมหรือยังมันก็กลายว่าเหมือนเขาต้องตะล่อมอีกรอบหนึ่งอะจูบก่อนเพื่อจะเทสอะไรเงี้ยแล้วมันกลายว่าเป็นจังหวะที่ผมรู้สึกว่าคุณออฟทำให้พุ่งก็ได้เหมือนว่าพุ่งแล้วฟัดเลยอย่างเงี้ยมันก็สามารถทำได้แต่เพราะเขาใช้เล่นจังหวะที่แบบกักไว้ก่อนดูท่าทีอีกรอบหนึ่งมันกลายว่ามันยิ่งละเมียดและมีเสน่ห์ทำให้บทเลิฟซีนอันเนี้ยมันสวย อืแล้วมีความมหมายมากขึ้นอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเขามีลิมิตบางอย่างให้กับเลิฟซีนอันเนี้ยโดยที่เขามีวิธีอื่นก็ได้แต่เขาเลือกใช้วิธีนี้ในการฉากเลิฟซีนอันเนี้ยซึ่งรู้สึกว่ามันมีความหมายแล้วมันปิดจบได้สวยงามกับคำว่าอืรามคาสำหรับคู่แล้วจริงกลายเป็นว่าคนที่กระโจนใส่อ่ะๆกลับมาเป็นคือแทนรักอืมเป็นแทนรักครั้งที่3มันต้องเป็นแทนรักแล้วอืม เลย2 เต็ม 10เบ้ปากแล้วเบ้ปากอีกเลยอื2 เต็ม 10มไม่เอาอีกอย่างหนึ่งนะอันนี้ขอพูดแบบ acting ครั้งเดียวอืมเอาใหม่ขอพูด acting ของ2 คนนี้หน่อยเดียวพี่ไม่เห็นเจมินายกับโฟร์ธจูบกันอ่าพี่เห็นบาสกับแทนรัก
กำลัง อืม สัมผัสความรักซึ่งกันและกัน อืม มันโอ้โห เธออย่าลืมนะว่าเซตติ้งมันเลิศเนาะมันมหาการมาก location talks จริงๆค่ะ สุด อืม ๆแล้วอีผนังที่มันเป็นประตูเนี่ย มันคือทึบ อืม อีฝั่งลูกกรงเนี่ยก็คือ เต็ม นึกออกไหมอีซูซี่อ่ะจะลูก อืม เล็กตะแกรงหรือลูกกรงอะไรก็แล้วแต่ เธอลองไปดูอีกทีหนึ่งนะ ฉันว่าฉันเห็นแวบมันเหมือนไม้กางเขนดอกเตอร์มันคืออะไรรู้ไหมอีแนวของลูกกรงอ่ะ มันไปพาดทับกันกับอีหลอดไฟที่มันอยู่ข้างนอกอ่ะ อืม มันเป็นรูปกากบาทอ่ะ ซึ่งหมายความว่าอะไรรู้ไหมคือมันเหมือนกับตอนเนี้ยมันมีกากบาทอยู่นะ แต่อีช่องที่เราเห็นกากบาทเนี่ย มันจะเป็นช่องที่มันเป็นตะแกรงแต่อีที่เป็นประตูทึบอ่ะคือสองคนเนี่ยเขายืนพิงกันตอนจบอ่ะจำได้ไหมเธอ อืม เราแบบโอ้ my god โอ้ แล้ว my ด้วย god การใช้แสงแบบนี้ อ๋อ กับโลเคชันแบบเนี้ยเลิฟซีนอันนี้มันคือมันถึงมันถึงอารมณ์แล้วมันสวย มันสวยด้วยแสงที่มันไลท์บอดี้แสงที่มันสาดกลับมาตรงฉากคือแบบโอ้โหมันได้หมดอ่ะ เราปฏิเสธไม่ได้เนาะหรือว่าความแบบแปลกใหม่ มันก็จะต้องแบบว่าหุยสวยจังเลยเพราะมันแปลกมันใหม่อะไรเงี้ยใช่เพราะมันมาด้วยความแปลกใหม่ด้วย แต่มันมากไปกว่าความแปลกใหม่คือมันเข้ากับเรื่อง มันมัน เสิร์ สะ ฟ ท้อนกับบริบทของตัวละคร มันสะท้อนกับบริบทของบทที่เขาเล่า มันสะท้อนกับการแสดงของน้อง แล้วมัน อันเนี้ยต้องอย่างหนึ่งที่พี่รู้สึกว่ามันต้องใช้คำนี้ ผลงานของคุณออฟในแต่ละฉากแต่ละซีน จะมีความฮาร์โมนีสูงมาก อืม กลมกล่อมครบรสได้ในทุกองค์ประกอบศิลป์บท แสง สี วิธีการเล่น การเล่น การตัดต่อ และการเล่าเรื่องครบ การใช้ดนตรีและการ อืม ไม่ใช้ ด้วย ความ ดน เงี ต ย รี บ ด้วยวามิก็คือดนตรีประเภทหนึ่งเนาะทุกคนเนาะอ่ะแต่เบาๆวันนี้เท่านี้ก่อน ใช่ เบาแล้ว ใช่ เยอะ เราเรียกชื่อ เย คุณ อะ ออฟ มาก กี่รอบแล้ว เป็นร้อยนะ อ๋อ อัน มี นี้ก็ ที่ชมการใส่ตัวละครผู้หญิงเข้ามา อืม ในซีรีส์วายตัวละคร อืม เกิดเข้ามาปุ๊บเนี่ย ไม่ได้ใส่เข้ามาเพื่อจะทำร้ายผู้หญิงเนาะอันนี้ก็เพราะว่าซีรีส์หลายๆเดี๋ยวนี้ก็น้อยแล้วล่ะซีรีส์ที่ใส่ตัวละครผู้หญิงเข้ามา น้อยลงมาก เพื่อทำร้ายน้อยลงเยอะ อืม น้อยลงมากกว่าแต่ก่อนมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวละครผู้หญิงเนี่ยไม่ได้นะเพราะมันเป็นคาตาไลเซอร์เป็นตัวที่ไปเร่งปฏิกิริยา ใช่ ตัว และที่ เนี้ย สำคัญ ถ้าไม่ ที่สุ มี ด ปุ๊บเนี่ยอืม ต่อเลยดรเจนต เพ ไล ราะ เซ ว่า อร์ เป็นตัวที่เป็นคาตาไลเซอร์ให้มันตัวที่เร่งปฏิกิริยาของสองคนนี้ เพราะถ้าไม่มีตัวละครตัวเนี้ย มันก็จะไม่พัฒนาไปมากขนาดนี้ มันต้องมีตัวที่มาเร่งปฏิกิริยา แล้วตัวเร่งปฏิกิริยาเนี่ย ในซีรีส์เป็นผู้หญิงในซีรีส์วายที่ไม่ถูกด่า ถูก ไม่เป็นตัวละครที่น่ารังเกียจในซีรีส์วาย ใช่ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าจะด่ามาด่าเรา เรารับจบ แต่ว่าถ้าจะด่าเราต้องคิดด้วยนะว่าเราด่ากลับ ครับ เพราะว่าชื่อปากปีเนี่ยไม่ได้มาได้ง่ายๆ ไม่ได้ นะ มา จ๊ะ ไม่ได้ โชค ตั้งกัน ช่ว ง่าย ยๆนะจ๊ะไม่ได้ตั้งกัน จ้ะ ง่ายๆนะจ๊ะอย่างเงี้ยโอเค ทุกคนวันนี้ประมาณนี้ไหม ขอยาไมเกรนก่อนตอนนี้ โอเค ใช่ที่เชื่อว่า หนู ก่อนจะ นา ขอบคุณเราขายยาไมเกรนก่อนนะจ๊ะ ใช่ ยาไม เพราะ เก ทุ ร กคน นที่ดู ก็ น่า คื จะ อ ต้ ตั อง ว การ เอ็กซ์ตรีนนะจ๊ะรับรองได้ กินปุ๊บรอหน่อย เพราะว่ามันจะไม่ได้หายเลย มันจะต้องใช้เวลานะจ๊ะในการทำให้ตัวยามันออกฤทธิ์แต่เชื่อได้ว่าภายไม่นานเกินรอเพราะถ้ารอไม่ได้แสดงว่าไปแล้ว โอเค ขอให้ยานั้นออกฤทธิ์นะฮะขอให้ยาออกฤทธิ์ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณมากไปกว่านั้นก็คือการสนับสนุนช่องเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสแกน QR code นี้ นะครับ หรือการกดไลค์ Subscribe หัวใจแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ยินดีมากๆนะครับ ค ข รับ อบคุณมากๆเช่นกัน นอกจากนั้นก็อย่าลืมนะครับทุกคนการไปพูดไปคุยกันในแพลตฟอร์มไหนก็ตามแต่ฝากแฮชแท็กปากกีชาแนลหน่อยไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะครับ เราจะได้ไปตามไปพูดไปคุยกันด้วยนะ อันนี้ชอบมากจริงๆใครแบบเครดิตช่องอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วไม่มีปัญหาหรอกครับ แต่ว่าแฮชแท็กให้เราแบบสะกิดเราแบบคือหมายความว่ามาเรียกเราไปดูหน่อยก็ยังดี เราชอบฝากด้วยแล้วกันนะครับผม
วันนี้ 4 คนไปก่อนนะครับ กับการรีแคป Ticket to Heaven EP 3 เด็กชายไม่ไปสวรรค์นะครับ แล้วเจอกันกับคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรฝากด้วยจ้าวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย